ประเทศไทยเราเป็นเมืองร้อนคนไทยเคยชินกับอากาศร้อนชื้นและมีการปรับตัวกันมาแต่ไหนแต่ไรทว่าสำหรับชาวยุโรปภาวะโลกเดือดและปรากฏการณ์คลื่นความร้อนได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศในแถบยุโรปอุณหภูมิไต่ระดับขึ้นไปจนสูงกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในหน้าร้อนอย่างที่เคยเป็นมาทำลายสถิติเดิมลงอย่างราบคาบอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสิ่งเหล่านี้ถือเป็นเรื่องใหม่ที่ยากเกินกว่าที่จะยอมรับและปรับตัวได้ทันกลายเป็นภัยพิบัติระดับชาติที่เป็นอันตรายถึงชีวิตทั้งคนและสัตว์และกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันอับดุลไททูบรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสภาพอากาศในปี 2026 นั้นอาจจะเรียกได้ว่าฤดูใบไม้ผลิในบางประเทศของยุโรปหายไปประชากรมากกว่า100ล้านคนต้องเผชิญอุณหภูมิรายวันสูงขึ้นในเวลาอันรวดเร็วหลังผ่านพ้นฤดูหนาวความร้อนที่เกิดขึ้นในประเทศแถบยุโรปตะวันตกและยุโรปตอนกลางอาทิสเปนฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นไปถึงสหราชอาณาจักรพุ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติในอดีตที่ผ่านมาราว 10-16 องศาเซลเซียสทะลุ 40 องศาเซลเซียสความน่ากลัวของสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การมีตัวเลขของอุณหภูมิที่สูงขึ้นเท่านั้นแต่ว่าเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2026 ในหลายพื้นที่ในยุโรปเช่นเมืองบาเซลของสวิตเซอร์แลนด์กรุงปารีสของฝรั่งเศสนอกจากอุณหภูมิจะสูงชนิดที่เรียกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ 80 ปีนับตั้งแต่เริ่มมีการเก็บตัวเลขกันมาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ในแต่ละวันความร้อนก็ยังสูงขึ้นจนทำลายสถิติของตัวเองที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อวันก่อนและแน่นอนว่าค่าเฉลี่ยตลอดทั้งเดือนย่อมต้องอยู่ในระดับที่ชาวยุโรปมากกว่า100ล้านคนไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตสิ่งที่ทำให้เกิดอากาศร้อนในยุโรปมาจากคลื่นความร้อนหรือฮีทเวฟที่พัดมาจากทวีปแอฟริกาแต่สิ่งที่ทำให้ความร้อนรุนแรงรวดเร็วและนานผิดปกติก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโอเมก้าบล็อกนั่นคือความกดอากาศสูงที่กันไม่ให้อากาศร้อนระบายออกอากาศนิ่งสงบลักษณะคล้ายกับตัวอักษรโอเมก้าของกรีกเป็นฝาชีที่กักความร้อนเอาไว้เกิดการสะสมของอากาศร้อนอย่างต่อเนื่องหลายวันหรืออาจจะเป็นหลายสัปดาห์นานกว่าปกติโอเมก้าบล็อกเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับยุโรปมาแล้วหลายครั้งแต่ในระยะหลังทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยก่อนหน้านี้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของคลื่นความร้อนเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2003 ที่ยาวนานถึง 16 วันและฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 80,000 คนทั่วยุโรปซึ่งเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปยุคใหม่แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์แบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงขึ้นในอนาคตโดยองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก WMO ระบุว่ายุโรปกำลังร้อนขึ้นเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของโลกในระดับที่มากกว่า 2 เท่าตัวอากาศร้อนในยุโรปไม่เหมือนกับแถบเอเชียและประชากรไม่รู้ว่าจะต้องรับมืออย่างไรสาเหตุการเสียชีวิตจึงมีทั้งผู้ที่ต้องเผชิญกับภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดที่ร่างกายนั้นไม่สามารถควบคุมความร้อนหรืออุณหภูมิที่สูงขึ้นได้อย่างทันท่วงทีซึ่งเป็นได้ทั้งผู้ที่ทำงานกลางแจ้งอย่างเกษตรกรหรืองานก่อสร้างรวมไปถึงผู้สูงอายุที่มีร่างกายที่เปราะบางการเสียชีวิตยังเกิดขึ้นกับผู้ที่จมน้ำจากการลงไปเล่นน้ำคลายร้อนตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติโดยไม่มีผู้ดูแลความปลอดภัยมากเพียงพอรวมไปถึงสัตว์ในฟาร์มปศุสัตว์ที่ต้องล้มตายเพราะทนอากาศร้อนไม่ไหวในขณะที่อาคารส่วนใหญ่ในยุโรปไม่มีเครื่องปรับอากาศหรือไม่มีแม้แต่พัดลมมีเพียงแค่เครื่องทำความร้อนเท่านั้นโดยเพราะเป็นเมืองที่เผชิญอากาศหนาวเป็นหลักจึงออกแบบอาคารมาให้กักเก็บความร้อนเอาไว้ไม่มีการระบายอากาศที่เหมาะสมเหมือนในแถบเอเชียโดยเฉพาะอาคารเก่าแก่โบราณที่สร้างมานานการเจาะผนังหรือการติดเครื่องปรับอากาศจำเป็นต้องทำเรื่องขออนุมัติจากทางการ
ความเดือดร้อนจากอากาศร้อนได้ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างคาดไม่ถึงเช่นโรงไฟฟ้าปฏิกรณ์นิวเคลียร์มีกำลังการผลิตลดลงเพราะแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่ใช้ในระบบหล่อเย็นมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปการคมนาคมขนส่งล่าช้าจนถึงขั้นยกเลิกการเดินทางเพราะระบบรถไฟใต้ดินที่อับทึบรางรถไฟและถนนที่ร้อนจนส่งผลต่อการเดินทางสายไฟร้อนจนละลายโรงเรียนสั่งปิดการเรียนการสอนเพราะไม่มีเครื่องทำความเย็นให้นักเรียนพื้นยางในสนามเด็กเล่นร้อนจนอาจจะทำให้ผิวหนังไหม้ได้หากสัมผัสโดยตรงการจัดกิจกรรมต่างๆต้องเปลี่ยนมาเป็นช่วงเช้าเพราะตอนบ่ายไม่ว่าจะภายในอาคารหรือภายนอกร้อนเกินกว่าที่ชาวยุโรปจะทนไหวรวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ต่างๆต้องปิดเร็วกว่าปกติเพราะระบบระบายอากาศขัดข้องสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในยุโรปไม่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ทนกับความร้อนที่ต้องเผชิญแถมยังสะสมความร้อนเอาไว้ได้เป็นเวลานานสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ด้านภูมิอากาศวิตกกังวลมากที่สุดไม่ใช่ตัวเลขอุณหภูมิในวันนี้แต่ว่าคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นปัจจัยที่ทำให้คลื่นความร้อนรุนแรงขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นและหากแนวโน้มการปล่อยก๊าซเรือนกระจกยังไม่ลดลงสถานการณ์เช่นนี้จะยิ่งเกิดถี่ขึ้นและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเป็น New Normal หรือมาตรฐานใหม่ที่ชาวยุโรปจะต้องเผชิญหน่วยงานสาธารณสุขแห่งสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่าในช่วงปี 2020 ถึง 2024 ทั่วประเทศมีผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนรวมกว่า 10,000 คนขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพทั่วโลกระบุว่าความร้อนที่เพิ่มขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตเฉลี่ยถึง 1 คนต่อนาทีทั่วโลกมลพิษจากเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ทำให้โลกร้อนขึ้นภัยพิบัติจากภูมิอากาศอื่นๆเช่นภัยแล้งน้ำท่วมไฟป่าและพายุจะยิ่งทวีความรุนแรงและส่งผลกระทบต่อทุกประเทศหนักขึ้นในแต่ละปีทางออกของปัญหาคือการเร่งเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานหมุนเวียนซึ่งมีความพยายามทำให้ราคาถูกกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลควบคู่กับการปลูกและป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าไม้ซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนของโลกหลายประเทศพยายามออกกฎหมายเกี่ยวกับสภาพอากาศและตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจังปัจจุบันโลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่ายุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เริ่มมีการใช้เครื่องจักรทะลุ 1.5 องศาเซลเซียสเร็วกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้คลื่นความร้อนที่ถล่มยุโรปจึงไม่ใช่เพียงอากาศร้อนผิดปกติชั่วครั้งชั่วคราวที่จะเปลี่ยนผ่านตามฤดูกาลแต่ว่ากำลังจะกลายเป็นสัญญาณเตือนว่าโลกที่เราอยู่อาศัยได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างถาวรและมนุษยชาติมีเวลาไม่มากนักที่จะปรับตัวและแก้ไขปัญหานี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป